กายหงิดพลังรวม35 ล้านพลังไม่ขยับมาเป็นเดือนแล้วไก่เงินกระจอกว่ะเล่นเป็นเดือนพลังเท่าเดิมจริงเอาไอดีมาให้ผมเล่นป่านนี้50 ล้านไปแล้วใช้แต่เงินเล่นไม่ใช้สมองเล่นว้ายืมสมองผมเล่นเปล่าการันตีพลัง50 ล้านนี่แหละความลับของผมวันนี้ผมก็จะมาเผยถึงเคล็ดลับความโหดของผมนะครับแม้ว่าผมจะเสียคู่แข่งคู่ขิงอย่างจานเจไปแล้วผมก็ยังเล่นวันพันแมนแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมก็สังเกตจากเพชรในเกมได้นะครับและการที่พลังรวมของผมไม่กระดิกมาเป็นเดือนเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงความลับของมันให้ครับเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าตอนนี้ผมเป็นสาย PVP เน้นสปีดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่พลังไม่กระดิกเป็นเดือนให้ภาพในเกมมันเล่าเรื่องเลยครับและเราจะเห็นภาพแบบชัดเจนมากกว่าอธิบายแน่นอนเจนอต V3 สุดโหดของผมพลัง5,700,000ใช่ไหมครับที่พลังมันน้อยเพราะเจนอตของผมใส่สปีดล้วนยังไงล่ะครับไม่มีออฟเลือดเลยสักกระชิ้นแล้วถ้าเกิดผมใส่ออฟเลือดที่ได้พลังเยอะๆเนี่ยพลังเจนอตผมจะเป็นเท่าไหร่เรามาดูกันครับใส่สปีดล้วนพลัง5,700,000ถ้าเเกิดใส่เลือดล้วนพลังก็จะเป็นปั๊บชิ้นเดียวขึ้นมา500,000เลยนะครับปั๊บ5,400,000ชิ้นสุดท้ายปั๊บ5,900,000พอมาใส่ของเน้นพลังแล้วเจนอตของผมก็จะมีพลัง6,400,000เยอะกว่าเดิมตั้ง700,000นะครับเกือบ1 ล้านแต่การที่อัดพลังสุดๆขนาดนี้มันไม่ได้ทำให้เจนอตของผมเก่งขึ้นในเมตานี้มันเลยต้องเน้นสปีดเพื่อ PVP นี่แหละครับความลับความโหดของผมที่พลังไม่กระดิกเลยทั้งเดือนถ้าเกิดผมใส่ของเน้นค่าพลังรวมเนี่ยพลังจะขึ้นไปเป็นเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองคำนวณเล่นๆกันดูได้นะครับตอนนี้35,160,000ตัวที่ผมใส่ของสปีดนอกจากเจนอตก็จะมีกาโร่ที่มีเครื่องประดับเป็นสปีด1ชิ้นหมาเฝ้าบ้านแมนที่มีความเร็ว3ชิ้นยุงที่มีความเร็วอีก3ชิ้นแล้วก็ฟินิกแมนที่มีความเร็วอีก3ชิ้นลองคำนวณเล่นๆกันดูได้นะครับถ้าเกิดผมเปลี่ยนทุกตัวให้เป็นโจมตีเป็นเลือดเนี่ยพลังมันจะไปเท่าไหร่มันก็อย่างที่ผมบอกเวลาทำคลิปตลอดนะครับว่าพลังมันไม่ได้ทำให้ทีมของเราเก่งพลังรวมมันไม่ใช่ทุกอย่างผมจะโฟกัสไปที่การดึงศักยภาพของตัวละครและทำอย่างไรให้ทีมของเราเก่งในเมตานั้นเมื่อก่อนผมจะเน้นค่าพลังเยอะๆไว้ขิงแข่งกับจานเจแข่งค่าพลังกันพอคู่แข่งคู่ขิงผมเลิกเล่นไปผมก็มาโฟกัสที่ PVP แล้วก็ความเก่งกาจของทีมแทนนะครับผมไม่จำเป็นต้องทำค่าพลังรวมสูงๆไปแข่งกับใครแล้วสู้ทำทีมให้เก่งไว้แบกกิลหงิดดีกว่าใช่ปะครับทุกคนและนี่แหละครับคือความลับของผมกัปตันเท่าที่ผมสังเกตจากคอมเมนต์เพื่อนๆหลายๆคนจะวัดกันที่ค่าพลังแบบใครพลังเยอะคือเก่งกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปหนึ่งของผมครับนี่เป็นสมัยตอนที่ผมยังเน้นค่าพลังอยู่นะครับพลังของผมอยู่ที่32 ล้านและอันดับ2ของเซิร์ฟคุณลุงอยู่ที่22 ล้านต่างกันถึง10 ล้านเลยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูครับเปิดปืนจากกลจากเจนอตผมยิงใส่ทีมไงครับผมชาร์จปืนใหญ่มาระเบิดปืนจากกลยิงมาเปรี้ยงเท่าไหร่ครับ22 ล้านทีมคุณลุงยิงมา22 ล้านแต่ได้เปิดก่อนถึงตามที่ผมบ้านแล้วครับเน้นค่าพลังไม่เน้นสปีดยิงสวนกลับไป32 ล้านหล่นไปถึง4 ตัว 5 ตัวแล้วก็เวสสึก็ต่อยไปผ่านเธอแรกไปแล้วศึกก็ยังไม่จบเจนอตเขาได้สวนมาอีกครั้งหนึ่งเจนอตผมก็สวนกันไปอีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นศึกยืดเยื้อเจนอตผมยิงไป4 รอบแล้วเกมก็ยังไม่จบจนต้องยิงรอบที่5เกมถึงจะจบกว่าจะชนะได้ทีมผมเหลือ2 ตัวค่าพลังรวมนำตั้ง10 ล้านแต่เกือบแพ้เรามาดูตอนนี้กันดีกว่าครับทุกคนแม้ค่าพลังรวมของผมจะไม่ขยับมาเป็นเดือนแต่โหดขึ้นโคตรแน่นอนเดี๋ยวให้ภาพในเกมมันเล่าเรื่องเลยครับและเราก็อยู่กันในอารีนาของเซิร์ฟ12แล้วนะครับโอ้โหแต่ละคนพลังขึ้นมาหลายล้านมากๆนะครับคลิปที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เป็นคลิปเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วตอนนี้พลังทุกคนพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดมากๆแต่ละคนขึ้นมาหลายล้านเลยนะครับโดยเฉพาะแนวหน้าของกิลงินเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นมาเยอะมากหน่วยจู่โจม R1 พลังขึ้นมาเกือบ3 ล้านแม่ทัพ RPGN พลังขึ้นมาล้านกว่าและแม่ทัพลุงคนนี้คือเพิ่มเยอะสุดเลยครับพลังขึ้นมาถึง5 ล้านโคตรโหดและคนอื่นๆพลังก็พัฒนาขึ้นมาเป็นล้านนะครับส่วนกายหงิดพัฒนาลงแต่โหดขึ้นแบบ 30,000% ไม่โมเยอะแล้วครับให้ภาพในเกมมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดดีกว่าแล้วตอนนี้เจนอตของผมก็เดือดแบบเดือดจัดๆเลยนะครับจากการได้เซลล์ของโบรอสเลยกลายเป็นเจนอต V3 แถมตอนนี้กิโดเกโรก็5 ดาวม่วงแล้วด้วยเลือด2 หลอด
ยิงทีลงไปแดนซ์แน่นอนสปีดก็800กว่าเกือบ900เร็วแรงทะลุนรกสกิลหมู่แรงสกิลเดี่ยวแรงเจนอตกายหงิดเองไหนบอกจะให้ภาพมันเล่าเรื่องก็ยังคงไม่หยุดโมนะครับนี่แน่ใครหมั่นไส้จัดให้แล้วครับผมอีกทีป่ะพอแล้วกูเจ็บและไหนๆโกเกสึก็จะใกล้ถูกนำออกจากทีมแล้วรอทัซึมากิ V2 เข้างั้นก็ซ้อมเอาทัซึมากิ V1 เข้าทีมมาก่อนละกันครับไม่ต้องห่วงนะทัซึมากิจะไม่มีใครมาแตะต้องเธอได้แม้แต่ปลายเล็บพวกเราโตบักทั้ง5จะปกป้องเจ้าเองก่อนที่เราจะไปเริ่มซัดกับเหล่าแม่ทัพเราไปเริ่มจากอันดับท้ายๆกันก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้ลุ้นหน่อยเอาละจะมีใครรอดพ้นจากการวันเทิร์นคิวของกายหงิดบ้างเริ่มจากขวาสุดโปเต้ครับผม20เพชรจ่ายไปแล้วครับกายหงิดเปิดก่อนทั้งทีมเริ่มด้วยเจนอต V3 ของกายหงิดระเบิดปืนจากโกนวางมือถือได้เลยพังร่างโปเต้ปัง1,460,000ลดไปเกือบทั้งทีมผมยุงไล่ตอมต่อยครั้งหนึ่งฟินิกแมนตามจูบดินต่อแล้วมาประมาณยังไงก็แฟดทะลวงกันไปครับผมปุ๊บปั๊บปั๊บเข้าให้5,800,000ดาเมจยุงไล่ตอมต่ออีกครั้งยุงร่าง2กายหงิดปาไปจู่โจมพริบตาปุ๊บปั๊บติดทิ้งติดไม่ย่อท้องั้นไม่ย่อท้อครั้งสุดท้ายก็ขอปิดงานด้วยหงลูกไฟจากฟินิกซ์แมนลาก่อนอย่างที่เห็นเลยครับว่าตอนนี้ผมเน้น PVP จัดขนาดตัวดาเมจที่ออกตัวที่ 4 ของผมยังสปีดไวกว่าฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเมเปิลพลังรวมนายขึ้นมาเยอะมากๆในเวลาอันสั้นขึ้นมาถึง2ล้านกว่างั้นก็จัดไปดิครับ40เพชรเมเปิลหัวคิวแม้จะรอดจากการวันเทิร์นคิวของกายหงิดหรือไม่เริ่มแล้วครับผมกายหงิดเปิดก่อนทั้งทีมเหมือนเดิมครับผมเน้นสปีดมากความเร็วแสงสุดๆไปแล้วครับระเบิดปืนจากกลชาร์จไปปัง24 ล้านดาเมจหล่นไป2ตัวยุงให้ต่ออีกครั้งหนึ่งติดไม่พอสำหรับยุงร่าง2เป็นแมนตามจุดนี้พร้อมกับฟินิกแมนต่อเหลือ2ตัวเท่านั้นแถวหน้ากันมาประมาณขอมือไปครับขอมือแถวหน้าไป2ตัวยังไม่ต้องถึงมือยุงร่าง2กับฟินิกแมนก็วันเทิร์นคิวแล้วครับผมเจนอตยิงและหมาฟ้าบ้านแมนขอมือปิดฉากนินจาจากกิลแมนต่อเลยครับมา60เพชรเตรียมรับมือกับความเร็วแสงของกายหงิดได้เลยจะเปิดก่อนทั้งทีมเหมือนเดิมไหมเปิดก่อนทั้งทีม4ตัวอีกครั้งหนึ่งครับผมไปเลยเจนอตลูกพ่อระเบิดปืนจากกลพันสุดยอดชาร์จไปปัง34 ล้าน100,000ดาเมจหล่นไปถึง2ตัวหมาติดไม่ย่อท้อแล้วก็หล่นไปถึงพร้อมกันอีก5ตัวครับผมเหลือหมาเพราะว่าแมนตัวเดียวก็เข้าไปขอมือยุงไล่ตอมต่อติดไม่ย่อท้ออีกครั้งหนึ่งงั้นยุงร่าง2กายหงิดปิดงานได้เลยโจมพริบตาวางมือถือได้เลยเพื่อนไปทิ้งวันเทิร์นคิวอีกครั้งโดยที่ไม่ต้องถึงมือฟินิกซ์แมนมาถึงหน่วยจู่โจมของกิลหงิดแล้วครับR1กิลวอร์ที่ผ่านมานายทำผลงานได้ดีมากพลังรบก็ขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดถึง3 ล้านเขาว่ากันว่ายิ่งโดนนวดจะยิ่งแข็งแกร่งงั้นเดี๋ยวกายหงิดนวดให้นะหน่วยจู่โจมR1 80เพชรไปครับทีมของกายหงิดจะเปิดก่อนทั้งทีมเหมือนเดิมไหมปึ๊บพับเร็วๆสิแต่ตะมาวิพื้นไว้หน่อยมาแล้วครับผมเปิดก่อนทั้งทีม4ตัวเหมือนเดิมครับเปิดไปด้วยระเบิดปืนจากกลจากเจนอต V3 เหมือนเดิมไปเลยปี๊ดปิ้วแล้วก็ยุงไล่ตอมต่อยครั้งหนึ่งหล่นไปกี่ตัวครับหล่นไปถึง4ตัวแล้วหมาก็ติดไม่ยอดท้องที่รอยแล้วก็แฟดทะลุเข้าไปโดนแถวหลังผมขอมือหน่อยจากหมาว่าบ้านแมนอีก2ตัวเกือบ10 ล้านเหลือหมาทั้งตัวเดียวไล่ตอมต่อยครั้งหนึ่งไม่ยอดท้องสุดท้ายหมดไปแล้วครับผมมันก็ยุงร่าง2ปิดงานได้เลยนวดเสร็จแล้วนะครับR1ติชิงจบในเวลาอันสั้นรัวๆครับเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับมาถึงแม่ทัพ RPGNN แล้วแม่ทัพท่านนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากๆในกิลวอร์สามารถไปหล่อยโรงงานอีกฝั่งมายึดเพื่อทำแต้มให้กับกิลหงิดได้ก็ขออนุญาตนวดอีกคนหนึ่งครับผมพร้อมจะนวดแล้วกายหงิดเปิดก่อนทั้งทีมเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมครับผมกายหงิดเปิดก่อนทั้งทีมเจนอต V3 ระเบิดปืนจากกลไปเลยครับผมยิงเป็นล้านเกือบ30 ล้านครับผมยุงไล่ตอมหล่นไป3ตัวครับตัวหน้าติดไม่ยอดท้อไป2ตัวแล้วก็แฟดทะลวงมาเพราะว่าในขอมือไป3ตัวหน้า2,800,000หงายท้องอีก2ตัวเลยครับยุงร่าง2แล้วเกโดส่วนหมาเพราะว่าติดไม่ยอดท้องั้นเดี๋ยวจะปลดไม่ยอดท้อให้เดี๋ยวนี้แหละจู่โจมพริบตาปึ๊บปั๊บและก็มาถึงแม่ทัพกิลหงิดอีกท่านหนึ่งแล้วครับคุณลุงเป็นอีกท่านหนึ่งที่พลังเด้งขึ้นมาโคตรไวเป็นว่าที่ตัวบัคของเซิร์ฟ12เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดเริ่มเล่นพร้อมกับผมพลังเราใกล้กันแน่นอนและลุงคนนี้ก็ทำผลงานในกิลวอร์ได้ดีมากๆสามารถยื้อศัตรูได้ครึ่งวันสุดจริงๆครับโอเคผมก็ขออนุญาตนวดหน่อยนะครับเดือนก่อนพลังผมนำ10 ล้านแต่สู่4ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้กันเมื่อกายหงิดเป็นสาย PVP เต็มตัวแล้ว120เพชร
เปไปเลยครับเราจะเปิดก่อนทั้งทีม4ตัวเหมือนเดิมไหมมาแล้วครับผมกายหยินยังคงเปิดก่อนทั้งทีมเหมือนเดิมไปเลยเจนอนลูกพ่อระเบิดปืนจากก่อนยาจัดแปลงได้เป็นพิเศษได้ขึ้นมาอีก3 ล้าน 6แล้วก็ยุคไล่ตอมโปรเกสซ์ลมเรียบร้อยแถวหน้าเราหมดกันหมาเป้าบ้านแมนเข้าไปขอมือแถวหลังกันได้เลยครับผมผมบอกว่าโป้งเข้าให้เกียร์โรงไงท้องเรียบร้อยยุคล่าง2ไล่ตอมใส่หมาเป้าบ้านแมนตามด้วยจู่โจมคลิปตาปุ๊บฟังติดชิงติดไม่ยอท้อครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับแล้วฟินิกแมนปิดงานได้เลยปิ้วตุ่มไปเลยยุงแรง2ก็ประมาณนี้แหละครับถึงความลับความโหดของกายหงิด4ตัวดาเมจหลักของทีมกายหงิดสปีดก็จะอยู่ที่887นะครับเริ่มจากเจนอสตัวต่อไปหมาเฝ้าบ้านแมนสปีดอยู่ที่808บอกหมดไม่มีกั๊กครับส่วนตัวที่3ยุงร่าง2สปีดอยู่ที่715และฟินิกแมนสปีดอยู่ที่703อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับทุกคนถ้าจะเน้นค่าพลังเนี่ยผมสามารถดันไปให้ไกลกว่าปัจจุบันได้หลายล้านเลยนะครับแต่ถ้าทำแล้วมันทำให้ทีมของเราอ่อนลงผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมเมื่อก่อนมันน่าทำเพราะผมมีคู่แข่งคู่ขิงเรื่องค่าพลังกับจานเจตอนนี้จานเจเขาเลิกเล่นไปแล้วผมก็เน้นความเก่งกาจดีกว่าค่าพลังมันดันได้ทุกตัวครับเครื่องประดับการโร่ที่บวกดาเมจผมก็มีแต่ผมใส่สปีดไปชิ้นหนึ่งหมาเฝ้าบ้านแมนใส่สปีด3ชิ้นถ้าเน้นเลือดพลังก็จะขึ้นมาอีกเกือบล้านส่วนยุงร่าง2เนี่ยพลังน่าจะได้มาล้านหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดจะเน้นค่าพลังพอเซตป่าเถื่อนผมจะเป็นต้องใส่สีม่วงชิ้นหนึ่งแล้วก็อัพหลักเป็นเลือดชิ้นหนึ่งถ้าจะเน้นค่าพลังก็ใส่ที่มันบวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นและก็ไม่ต้องเป็นเซตก็จะได้ค่าพลังขึ้นมาโชว์อีกล้านหนึ่งแต่มันจะเสียความเร็วแล้วก็ความสามารถสุดโกงจากเซตป่าเถื่อนไปซึ่งเซตป่าเถื่อนเนี่ยใส่ครบเซตมันให้ค่าพลังของเซตมาประมาณหลักร้อยครับผมทุกคนความสามารถเซตมันโคตรดีปาดตัวหลังโคตรแรงทะลุมาถึงตัวหน้าเจ็บๆจุกๆและให้ค่าพลังมาหลักร้อยผมถึงบอกครับว่าค่าพลังมันไม่ใช่ทุกอย่างครับทุกคนถ้าเราจะเน้นความเก่งเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่มันจำเป็นกับเมตานั้นนะครับอย่างเจนอสเนี่ยในอนาคตผมอาจจะกลับไปเล่นสายเต่าล้านปีเหมือนเดิมครับเพราะว่า2 เดือนต่อจากนี้จะมีหน้ากากหวาน V2 เข้ามามันจะบัฟสปีดให้กับเจนอสได้บัฟในกระดานเดียวกันถึงตอนนั้นก็จะสามารถกลับมาเล่นแบบเน้นเลือดได้แต่ตอนนี้เราก็ต้องเล่นตามเมตาไปก่อนครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่มีงบจำกัดผมแนะนำให้เล่นแบบเผื่ออนาคตนะครับทำของทำตัวรอเพื่อที่จะเล่นตัวเก่งๆที่ชอบในเมตานั้นๆเกโรก็ไม่จำเป็นต้องเน้นสปีดเพราะผมเอามายืนแจกคอแจกพาสซีฟอยู่แล้วส่วนฟินิกแมนก็ตามนี้ครับประมาณนี้ครับผมนี่แหละความลับของผมพลังจริงๆก็34 ล้าน 4 แสนนะครับพอมาเล่นสาย PVP เน้นตัวละครให้เก่งเนี่ยผ่านมาเดือนนึงแล้วพลังยังไม่กลับไป35 ล้านเท่าเดิมเลยนี่แหละความลับถึงความโหดของผม